วัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังน้ำมันมะกอกนะคะที่นุ่มมากๆค่ะเป็นขนมปังสไตล์อิตาเลียนนะคะใช้น้ำมันมะกอกในการทำนะคะนุ่มเบาฟูแล้วก็ทำง่ายค่ะแป้งไม่แฉะนะคะนวดง่ายมากๆค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะใส่นมลงในอ่างผสมค่ะเกลือน้ำตาลทรายไข่เราจะใช้25 กรัมหรือครึ่งฟองนะคะตีไข่ให้เข้ากันแล้วใส่ลงไป25 กรัมค่ะยีสต์ค่ะน้ำมันมะกอกค่ะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีเมื่อเกลือและน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะแป้งทำขนมปังค่ะจากนั้นนะคะผสมหรือนวดจนทุกอย่างเข้ากันดีแป้งโดจะต้องเนียนนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นดีนะคะสามารถใช้เครื่องผสมอาหารในการนวดแป้งโดได้ค่ะเราจะผสมให้เข้ากันสักเล็กน้อยก่อนนะคะก่อนที่จะนวดต่อด้วยมือสูตรนี้แป้งจะไม่แฉะมากนะคะนวดง่ายค่ะตอนนี้นะคะก็นวดจนโดเนี่ยเนียนนุ่มดีนะคะแล้วก็ร่อนออกจากโถแล้วนะคะจากนั้นเราจะรวบโดให้เป็นก้อนนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาออกมาแบ่งเป็นก้อนแล้วขึ้นรูปนะคะจะแบ่งเป็นก้อนละประมาณ46 กรัมนะคะ8 ก้อนทำเป็นขนมปังใส่ไส้ได้ค่ะเมื่อเราแบ่งแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง8 ก้อนนะคะจากนั้นไล่ลมค่ะแล้วคลึงให้เป็นก้อนกลมค่ะเมื่อเป็นก้อนกลมดีแล้วนะคะวางเรียงบนถาดอบได้เลยค่ะเมื่อขึ้นรูปวางเรียงบนถาดอบเรียบร้อยแล้วทั้ง8 ก้อนนะคะจากนั้นเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ40 นาทีถึง1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยค่ะตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเตาอบวอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนนำเข้าอบด้านบนจะทาบางๆด้วยไข่นะคะให้ทั่วค่ะเมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยน่าทานมากๆจากนั้นนะคะด้านบนเราจะทาทันทีค่ะด้วยนมค่ะให้ทั่วค่ะเมื่อทานมเสร็จแล้วนะคะเราจะรอให้ขนมปังเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะก่อนที่จะจัดเก็บค่ะนุ่มฟูเบาแล้วก็ทำไม่ยากนะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ